ขณะนี้ทีมงานเกาะใหญ่ก็กำลังโรยตัวลงจากหน้าผานะครับก็สูงชันมากเลยทีเดียวก็แนวหน้าของเรานะครับนำก่อนเลย3 โลแล้วกิโลที่ 3นะครับเอาละครับค่อยๆลงกันครับโอ้หวาดเสียวมากเลยนี่ตามครับค่อยๆลงกันไปครับนี่ตากล้องของเราเอาช็อตเด็ดช็อตเด็ดอันนี้แกล้งลื่นใช่ไหมเดี๋ยวเราอาจจะมีภาพกีฬามันๆนะครับโอ้ยยอมโอ้